จกรรมเสริมประสบการณ์ระดับชั้นอนุบาล2หน่วยฝนเรื่องปรากฏการณ์หลังฝนตกเพลงเมฆฝนสวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านค่ะวันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องปรากฏการณ์หลังฝนตกนะคะเด็กๆเคยสังเกตไหมคะหลังฝนตกบนท้องฟ้าจะมีอะไรเกิดขึ้นใช่แล้วค่ะหลังฝนตกจะเกิดรุ้งกินน้ำขึ้นแล้วเด็กๆทราบไหมคะว่ารุ้งกินน้ำมาจากไหนรุ้งกินน้ำเกิดขึ้นได้อย่างไรเดี๋ยวเราไปชมวิดีโอกันนะคะว่าทำไมหลังฝนตกถึงมีรุ้งกินน้ำสีสวยๆปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าให้เด็กๆได้เห็นกันค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะฉันคือเมฆฝนบนฟากฟ้าที่โปรยปลายมาให้ทุกสรรพสิ่งชุ่มเย็นก่อนหน้านี้ชื่อที่ใครๆเรียกกันฉันคือไอน้ำพอแดดแผดเผาตัวฉันเบาลอยขึ้นไปบนฟ้าใครๆก็เรียกว่าเมฆเมื่อฉันตกลงมาใครๆก็พากันเรียกฉันว่าฝนรวมกันเป็นหนองน้ำลำธารไหลผ่านผืนแผ่นดินไอน้ำอย่างฉันลอยรวมกันเป็นเมฆใหญ่เราไม่อาจลอยบนฟ้าต้องตกลงมาเป็นน้ำฝนจากนั้นฉันก็เป็นละอองน้ำปลิวตามลมเมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงมาสิ่งน่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นฉันกลายเป็นรุ้งพาดโค้งฟ้าอวดสีสันสวยสุดสายตาม่วงค
คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง ส้ม แดง ละอองฝนอย่างฉันแปลงกายเป็นสายรุ้งประดับฟ้าเพียงเวลาสั้นๆ เธอรู้แล้วใช่ไหมว่าฉันเกิดมาพร้อมดวงอาทิตย์หลังฝนตก รุ้งกินน้ำเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นหลังฝนตก โดยเกิดขึ้นจากแสงแดดส่องผ่านละอองน้ำในอากาศทำให้แสงสีต่างๆเกิดการหักเหขึ้น จึงเห็นเป็นแถบสีต่างๆปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า รุ้งประกอบด้วยสีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง ส้ม และแดง โดยมีสีม่วงอยู่ชั้นในสุด และสีแดงอยู่ชั้นนอกสุด เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากชมวิดีโอไปแล้ว เด็กๆรู้แล้วนะคะว่ารุ้งกินน้ำเกิดขึ้นจากแสงที่ส่องจากดวงอาทิตย์ส่องผ่านละอองน้ำในอากาศเกิดการหักเหของแสงจึงเห็นเป็นแถบสีต่างๆปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าหรือที่เราเรียกกันว่ารุ้งกินน้ำนั่นเองค่ะต่อไปเรามาดูกันนะคะว่ารุ้งกินน้ำมีทั้งหมดกี่สีและมีสีอะไรบ้างค่ะฝนหยุดท้องฟ้าดูสดใสละอองน้ำเย็นชื่นใจสีสันเต็มท้องฟ้าเจ้าสายรุ้งน้องเคยเห็นกันไหมบนท้องฟ้านั้นไงสดใสสวยเพลินตาสายรุ้งมี7 สีกลมเกลียวสีม่วงสีครามสีน้ำเงินและสีเขียวตามด้วยสีเหลืองสีแสดและสีแดงเจ้าสายรุ้ง7 สีสวยสดใสบนท้องฟ้านั้นไงสดใสสวยเพลินตาสายรุ้งมี7 สีกลมเกลียวสีม่วงสีครามสีน้ำเงินและสีเขียวตามด้วยสีเหลืองสีแสดและสีแดงเจ้าสายรุ้ง7 สีสวยสดใสบนท้องฟ้านั้นไงสดใสสวยเพลินตาหลังจากที่เด็กๆฟังเพลงสายรุ้งจบไปเด็กๆเห็นในเพลงไหมคะว่ามีสายรุ้งทั้งหมดกี่สี ใช่แล้วค่ะสายรุ้งมีทั้งหมด7 สีได้แก่สีม่วงสีฟ้าสีน้ำเงินสีเขียวสีเหลืองสีส้มและสีแดงนะคะรุ้งกินน้ำจะมาปรากฏให้เด็กๆเห็นหลังจากฝนตกค่ะเด็กๆอย่าลืมไปสังเกตนะคะว่าหลังจากฝนตกมีรุ้งกินน้ำปรากฏขึ้นมาบนท้องฟ้าให้เด็กๆได้เห็นกันหรือเปล่าสำหรับการบ้านในวันนี้นะคะให้เด็กๆระบายสีภาพรุ้งกินน้ำให้สวยเลยค่ะเด็กๆระบายให้ถูกนะคะว่าสีของรุ้งกินน้ำทั้ง7 สีมีสีอะไรบ้างหลังจากที่เด็กๆระบายสีภาพผลงานเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายภาพผลงานส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนให้คุณครูและเพื่อนๆได้ร่วมกันชื่นชมผลงานของเด็กๆค่ะ
สำหรับกิจกรรมวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ